กับสวัสดีกันด้วยนะครับคุณอยู่กับรายการอังกฤษซ่าชาแนลนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้บอกเลยว่ามีซาวด์เอฟเฟกต์แล้วของจริงนะครับไม่ใช่เล่นนะครับขึ้นไปวันนี้เราจะไปทำอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหรอเขาเรียกว่าอะไรเหรอภารกิจ E นะครับครูสร้อยมุกไม่พูดหน่อยเหรอครับให้คุณมาประเมินเสือกแม่งไม่ประเมินนะครับ So muscle what made you decide not to take a dive like Frank wanted กระจ่างใสเลยนะครับ What the Hell I wouldn't be surprised if someone paid him to take a dive ไม่ครับเราจะไม่รัด Why stick around if Frank is out for your head why not just ใครดูก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไง Reno You don't run from a guy like Frank Go to Bermuda there's a cabana boy packing a submachine gun with your name on it Besides fuck him Now you're talking F him in the Aเป็นการขับที่ฟิวมากเลยดิฟแบบนิดนึงนะครับหลบแบบดิจิตอลตายอย่างดิจิตอลเสือกอ๋อมันมาให้เราแข่งครับโอ้โหผมนี่ตะลึงเลยยังไงก็ชนะครับแต่รถนี้ผมเกลียดเฮ้ยใครนำเพราะตายเอาเลยแรงไปปะวะแม่งนั่งรถแล้วยังจะมาพูดอีกไอ้ห่ามึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยฮะนี่ทางนี้รู้ดีครับมันกำลังตามมาครับคนสุดท้ายกากสุดนะครับคนสุดท้ายเป็นมันเว้ยจืดดูมันพูดเดี๋ยวบัดให้มึงมาขับเลยส่วนไฟในเฟรดี้ก็อัดไปแล้วนะครับก็หลอนชิบหายเลยนะครับคลิปนี้ลองเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็ทำภารกิจนะครับเดี๋ยวจะให้ครูสร้อยมุกบอกว่าจะให้ไปไหนหายแล้วขออภัยด้วยนะครับไปดิไปแหกโค้งไปเลยหนูไปดิไปเร็วมึงช้าหาพ่อกินหยังนี่เท่จะต่อยแล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับเห็นป่ะชนะแน่นอนใครอยู่กับผมอ่ะแต่มันไม่แน่นะถ้าดวงไม่มีเมื่อกี้ความครับคนที่นั่งกับผมเฮ้ยเขาพาเรามาเก็บว่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เกือบชนกูแล้วไงโอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ